วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอยู่ใน EP 6นะครับก็ผมจะทำอะไรไม่รู้นะครับซึ่งก็ไปดูกันเลยซึ่งก็ผมจะทำอะไรไม่รู้นะครับส่วนวันนี้เราก็จะมากดเล่นโหมดนี้นะครับนี่ครับไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับแต่ผมจะเล่นนะครับไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับเอาเลยก็ไปดูกันเลยมาแล้วครับดูโชคชะตาครับนั่นไงครับเรียบร้อยครับวัดเดี๋ยวครับได้กันไปแล้วนะซึ่งผมเข้าทันนะครับแล้วนะครับซูมซึ่งก็เก็บคิวครับ
นี้เหลือคนเดียวแล้วนะครับเต้นอะไรเต้นอะไรมาเรียบร้อยครับสำหรับอันนี้ก็ไปอันอื่นครับซึ่งก็ไม่เจอก็ได้นี่ครับผมจะใช้เทคนิคแบบหาไม่เจอนะครับแม่ตอนนั้นผมสู้มันไม่ได้นะครับมาปิดท้ายด้วยเกินข้ามไทยนะครับเอาละครับเสียงมันทำให้ผมสังหรณ์ผมจะไปหาเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมทำอะไรอยู่เนี่ยซึ่งวันนี้ผมก็จะมาลงอันนี้นะครับนี่ครับนี่ครับแบบสำรวจนะครับนี่ครับนี่ก็คือการแกล้งนะครับให้มันหาไม่ได้ครับ ซึ่
ช่วยอะไรไม่ได้นอกจากต้อง3v3ให้ท่านชมมาตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนหานี่ครับระเบิดอยู่ตรงนี้เลยถ้าชวนเราไปหานะครับ มันจะอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับ แต่มันมีคนผ่านระเบิดผมก็เลย มันก็เลยไม่เห็นนะครับ ก็เห็นไหมครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เคยคิดหายังไงก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ EP 6